เลย แยกประเภทมันอันนี้เป็นส่วนของขาเราจะเตรียมไว้ขามันเกลือล้างเกลือก่อนเราจะต้องเอาเกลือมาล้างมือก่อนหมักลงไว้เราจะต้องเอาน้ำเกลือล้างก่อนจริงๆแล้วมันจะต้องเอาไปทอดไงแต่ว่ารอบนี้เราใช้ขั้นตอนใหม่แล้วทอดไม่ได้ก็ใส่เลยเนี่ยนี่น้ำตาลอ้อยน้ำตาลขวดทั้งหมด25 ขา
อีกใบเตยกับชาไทย เราเร็วๆเราต้องขายของเราโอเคใช่ ช้าๆหน่อยผสมพันธุ์กันตัวก่อนในขนาดนี้การส่งให้หัวมันจะไม่รู้หรอกว่าผสมกันแยกให้มันเป็นเกซื้อถุงก่อน ไม่ถึง มันเป็น4เด้อเอามามึงใช้หัวมาเลยตากอีกเลยก็มีถุงมือเหลือไหมครับ นี่หักเลยมันมีอยู่2 กรัมเห็นไหมมี2 กรัมก็หั่นเลยแบ่งให้พี่นายไปกรัมตั้งๆอย่างนี้จะเป็นแบบนี้เอาแค่นี้ก็ดีครับผมมีคนอยู่ไหมอยู่กี่คน โอเค โอ้
อ้เดินไปไม่มีลูกเสียจานเขาเรียกร้องนะครับเอาไปซื้อไม่เสียจานหรอครับเอาพริกกระเทียมไปด้วยบางทีเราก็ไม่อยากพลาดเลยก็เอาโค้กร้านแม่มาให้น้าเขาด้วยแม่เทใส่เรียบร้อยแล้ว พี่เอาคากิกัดคากิเลย พริกเลยนะตัดแยกให้ไม่เยอะไปล่างได้เลยครับน้ำซุปหนึ่งที่ครับผมขาหมู1 จานอันนี้ไม่เอาน้ำราดนะ เอาน้ำราดไม่เอาน้ำราดก็แยกกันนะ ก็จะไงก็สั่งเพิ่มอีกจาน อ๋อถังไม่1 จาน ก็สั่งเพิ่มอีกจานหนึงไม่เอาน้ำราด โอเคครับผมหาที่นั่งเลยครับผมเจ๊เชิญครับใครไม่เอาด่วนเร็วครับผมจะนั่งเลยครับ โอเคของเฮียได้แล้ว ก็มันไม่มีลูกวันนี้คากิเหลือแต่ขาจับไงก็ใส่ให้อยู่ขาจับอ่ะ แล้วก็เอาข้าวขาหมูเพิ่มอีก2 ครับ ได้ครับผมงั้นเฮียโอนรวมทีเดียวเลยครับทั้งหมดของเฮีย160 บาท ข้าวมันไก่